ถ้าพูดถึงภาพหมู่บ้านลอยฟ้าที่เหมือนงอกออกมาจากหน้าผาหลายคนน่าจะเคยเห็นผ่านตานะคะ ภาพที่บ้านดินเหนียวเรียงยาวไปตามผาสูงแบบถ่ายจากมุมไกลแล้วเหมือนเมืองทั้งเมืองลอยอยู่กลางอากาศใช่ครับนั่นคือหน้าผาบันเดียการาในประเทศมาลีสูงยาวเป็นกำแพงธรรมชาติกว่า150กิโลเมตรและบนผานั้นมีนครลอยฟ้าที่ดูลึกลับสุดคนที่เคยเห็นรูปครั้งแรกจะคิดเลยว่าโอ้โหนี่มันเมืองยุคโบราณที่สร้างด้วยพลังเหนือมนุษย์หรือเปล่า ๆแต่ความจริงน่าสนใจกว่าในรูปอีกครับเพราะเมืองลอยฟ้าบนหน้าผาที่เราเห็นนั้นมีคนสร้างจริงแต่ไม่ใช่คนที่เราเข้าใจ หลายคนคิดว่าเมืองลอยฟ้าคือผลงานของชาวโดกอนแต่ความจริงคืออาคารสูงบนหน้าผาเป็นของชนกลุ่มอื่นคนสร้างจริงคือชาวเทนเลมครับอาศัยอยู่ตั้งแต่ศตวรรษที่11ถึง16บ้านของเขาเกาะอยู่ตามซอกผาสูงเหมือนบ้านที่ลอยอยู่ในอากาศแล้วทำไมต้องสร้างสูงขนาดนั้นคะคือแค่เดินขึ้นบันไดปกติก็เหนื่อยแล้วนะนี่สร้างบนผาซะเลย เหตุผลคือยุคโบราณที่นี่น้ำท่วมง่ายครับพวกเทนเลมเลยสร้างยุ้งฉางและสุสานไว้บนหน้าผาให้พ้นน้ำเรียกได้ว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่ทั้งแปลกทั้งฉลาดแต่ประเด็นคือเขาสร้างได้ยังไงคะมันสูงมากๆเลยนะวิธีการไม่ธรรมดาครับจากงานสำรวจพบว่าเทนเลมใช้บันไดไม้สูงมากเชือกชักรอกและรอยสันผาแคบๆตามธรรมชาติเช่นพวกเขาผูกเชือกลงจากปากถ้ำแล้วปีนขึ้นลงเหมือนระบบโรยตัวสมัยใหม่โอ้โหคือเหมือนการปีนผาแบบ Rock Climbing แต่เป็นเวอร์ชั่นโบราณใช่ครับและลักษณะหน้าผาที่เป็นหินทรายทำให้เสาะเป็นชันๆได้ง่ายพวกเขาเลยสร้างช่องเก็บของช่องเก็บศพและบ้านขนาดเล็กๆเชื่อมต่อกันไปตามผนังผาพอถ่ายจากไกลๆเลยเห็นเหมือนเป็นเมืองลอยฟ้าต่อเป็นเส้นยาวหลายกิโลเมตรเวลาเราดูรูปมันเหมือนบ้านเจาะผาแล้วโผล่ขึ้นมาเองเลยนะคะนั่นแหละครับเพราะวัสดุที่ใช้คือดินเหนียวฟางและไม้เวลาแห้งแล้วจะมีสีแทบเหมือนหินทรายเลยตัดกับเงาผาทำให้บ้านดูกลืนไปกับผนังผาอย่างไม่น่าเชื่อพอแสงอาทิตย์ตอนเย็นส่องลงมามันเลยยิ่งเหมือนเมืองลอยฟ้าแบบโพสการ์ดเลยนะคะใช่ครับและแต่ละช่องหน้าผาจะก่อเป็นกลุ่มเรือนเล็กๆที่วางชิดริมขอบผาคนเลยมองเห็นเป็นเหมือนเมืองโบราณที่สร้างลอยอยู่เหนือหุบเขางั้นชาวโดกอนไม่ได้เป็นคนสร้างแต่ทำไมภาพจำของโลกถึงเป็นโดกอนเพราะชาวโดกอนอพยพมาทีหลังประมาณศตวรรษที่14ถึง15และตั้งหมู่บ้านของตัวเองที่ตีนหน้าผาซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ยังมีชีวิตอยู่จนถึงวันนี้อ๋อด้านล่างคือเมืองคนเป็นด้านบนคือเมืองคนตายของเทเลมใช่เลยโดกอนยังใช้ที่สูงเหล่านี้เป็นสุสานบรรพบุรุษของตัวเองต่อทำให้ภาพรวมของหน้าผาในวันนี้มีทั้งเมืองโบราณลอยฟ้าของเทเลมหมู่บ้านมีชีวิตของโดกอนพื้นที่เกษตรด้านล่างและบ้านดินยุคใหม่ปะปนกันทั้งหมดรวมกันเป็นภาพที่น่าทึ่งมากๆไม่แปลกใจเลยว่าทำไมภาพพวกนี้ถึงโด่งดังมากเห็นครั้งเดียวก็จำได้เลยใช่ครับเพราะหน้าผาบันเดียการาคือหนึ่งในภูมิทัศน์ที่เป็นเอกลักษณ์ที่สุดในโลกไม่มีที่ไหนมีเมืองโบราณที่ยาวกว่า100 กิโลเมตรและตั้งอยู่บนผาแคบๆแบบนี้แถมตัวผาก็สูงมากจนบ้านที่สร้างอยู่บนผาจริงๆดูเหมือนบ้านลอยอยู่กลางอากาศและเมืองลอยฟ้าเหล่านี้กลายเป็นเอกลักษณ์ของมาลีเป็นเหตุผลที่ยูเนสโกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปี 1989 ด้วยนะครับทั้งประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและภูมิทัศน์มันไม่เหมือนใครจริงๆเมืองลอยฟ้าที่ยืนยงมานานร้อยปี ตอนนี้ยังอยู่ดีไหมคะยังคงอยู่ครับแต่ต้องบอกตามจริงว่าหลายส่วนกำลังเสี่ยงพังทลายจากสภาพอากาศการกัดเซาะของฝนและการดูแลบำรุงรักษาที่ทำได้น้อยลงเพราะมันอยู่บนหน้าผาไงคะจะซ่อมทีก็ลำบากมากด้วยใช่ครับแต่ถึงอย่างนั้นนครลอยฟ้าก็ยังเป็นหลักฐานอารยธรรมที่น่าทึ่งที่สุดแห่งแอฟริกาและเป็นภาพจำที่ทำให้คนทั้งโลกอยากรู้ว่าพวกเขาทำได้อย่างไรจากภาพที่ดูเหมือนเมืองเหนือธรรมชาติกลายเป็นเรื่องจริงที่มนุษย์สร้างขึ้นจริงด้วยมือและความสามารถล้วนๆและนี่คือเสน่ห์ของมันครับเพราะมันไม่ใช่เมืองที่ลอยได้แต่เป็นเมืองที่ม
มนุษย์ลอยตัวขึ้นไปสร้างด้วยความมานะต่างหาก ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้ ใช้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องราวที่สนุกกว่าที่คิดค่ะ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิปค่ะ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิปครับ